สวัสดีค่ะวิดีโอสอนทำแหวนสวยๆนะคะเป็นโทนสีดำแดงนะคะทำง่ายๆค่ะเดี๋ยวจะมาสอนวิธีทำแบบละเอียดเลยนะคะใช้คริสตัลขนาด4มิลค่ะอันนี้เป็นของชวาลอฟสกี้นะคะลูกปัด2มิลเอ็นใช้เบอร์30ค่ะตัดเอ็นมาเส้นหนึ่งนะเริ่มต้นให้เราร้อยลงไป4เม็ดนะคะร้อยคิตตันสีขาว4เม็ดแล้วก็สวนเม็ดบนสุดดึงลงมาค่ะให้มันเรียงกันเป็น4แบบนี้นะคะต่อไปค่ะขวาใส่2เม็ดซ้ายใส่1สวนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะใส่สีอะไรบ้างใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะซ้ายใส่3เม็ดค่ะดำ2แดง1นะคะแล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายนะสอดเอ็นร้อยไปที่เม็ดสีแดงค่ะเส้นทางซ้ายนะคะอย่าลืมนะคะต่อไปค่ะขวาร้อยสอดเอ็นมาที่สีขาว1เม็ดนะคะซ้ายก็ร้อยมาที่สีขาว1เม็ดค่ะขวาร้อยไปที่สีแดงซ้ายก็ร้อยไปที่สีแดงก็คือเราจะร้อยย้ายเอ็นขึ้นมาที่เม็ดสีแดงแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะขวาใส่ดำ2ซ้ายแดง1สวนสีแดงลงมาค่ะขวาใส่2เม็ดซ้าย1เม็ดสวนเม็ดทางซ้ายใส่สีให้ตรงตามวิดีโอนะคะแล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายค่ะร้อยสอดเอ็นสีขาวไปค่ะจากนั้นก็ใส่ข้างละ1เม็ดนะคะสีขาวนะแล้วก็สวนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะเส้นทางซ้ายค่ะร้อยสอดเอ็นเม็ดสีแดงไปเลยนะคะจากนั้นค่ะใส่ทางซ้าย2เม็ดค่ะขาวแดงสวนเม็ดสีแดงลงมานะคะแล้วก็ใส่เม็ดทางซ้าย3เม็ดนะดำ2แดง1สวนสีแดงค่ะแล้วก็ใช้เส้นทางขวานะคะร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีขาวไป1เม็ดนะคะต่อไปค่ะใส่ขวาสีดำ2เม็ดนะคะแล้วก็ใช้เส้นทางขวานะร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีแดงไปค่ะแบบนี้นะคะต่อไปเส้นด้านบนสุดค่ะร้อยไปที่เม็ดสีขาวแล้วก็ใช้เส้นเดิมค่ะด้านบนนะใส่เม็ดสีขาวลงไป3แล้วก็ร้อยย้อนไปที่สีขาวด้านล่างค่ะให้มันออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปค่ะเราจะร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปที่เม็ดสีขาวเม็ดนี้นะร้อยไปค่ะเม็ดสีแดง2ขาว1ก็คือสอดเอ็นขึ้นไปนะคะอีกเส้นหนึ่งค่ะร้อยซิกแซกไปเลยนะคะ4เม็ดนะคะเม็ดที่1 2 3 4ค่ะอันนี้คือวิธีร้อยย้ายเอ็นนะคะสังเกตเห็นว่าเอ็นจะมาอยู่เม็ดสีขาวแล้วนะคะต่อไปค่ะเราจะทำห่วงแหวนนะคะใช้ลูกปัด2มิลให้เราใส่ขวา2เม็ดซ้าย3เม็ดสวนเม็ด
ทางซ้ายนะคะเม็ดที่3ทางซ้ายลงมานะคะจากนั้นก็ใส่ขวา1ซ้าย2สวนเม็ดที่2ทางซ้ายส่วนลงมานะคะเราจะทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะก็คือขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดสวนเม็ดที่2ทางซ้ายทำขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะอย่าลืมวัดข้อนิ้วเราก่อนนะคะเมื่อได้ขนาดความยาวที่เราต้องการแล้วให้เราใส่ข้างละ2เม็ดค่ะแล้วก็ร้อยเชื่อมไปที่เม็ดสีขาวนะใช้เส้นทางขวาร้อยไปที่สีขาวแล้วก็มัดเลยค่ะจากนั้นให้เราร้อยเก็บเอ็นก่อนนะคะร้อยซิกแซกไปตามลูกปัดเลยนะคะร้อยเก็บเอ็นให้แน่นๆแล้วค่อยตัดทิ้งนะคะทั้ง2เส้นเลยนะเส้นนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะได้แล้วค่ะแหวนสวยๆโทนแดงดำขาวนะคะเรายังสามารถตกแต่งเป็นลายอื่นได้นะคะแค่เราเปลี่ยนตำแหน่งสีเม็ดลายก็จะเปลี่ยนเลยนะคะเดี๋ยวจะมาลงคลิปสอนทำเรื่อยๆนะคะวิดีโอจบแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ